ข้าวผัดแฮมไข่ข้นค่ะจริงๆก็คล้ายๆกับข้าวผัดอเมริกันนะคะแต่ว่าตัวซอสที่ผัดข้าวอ่ะมันจะมีมิติของตัวซอสมากกว่านิดนึงเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เวลาได้กินจานเนี้ยจะรู้สึกว่าแบบสนุกสดชื่นเริ่มจากหั่นหอมแต่เรามีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ค่ะถ้าเราคาบไม้ขีดไฟไว้ในปากจะป้องกันน้ำตาไหลได้จริงหรือไม่คือมันยังมีแสบตานะแต่มันน้ำตาไม่ไหลมันไม่แสบขนาดนั้นถือว่าดีทีนี้ในส่วนของซอสค่ะจะใช้ซอสมะเขือเทศก็คือแคทชัพเนาะเป็นเบสเลยประมาณครึ่งถ้วยนะคะแล้วก็วูชเชอร์ใช้ประมาณ1/3 ถ้วยแล้วก็จ๋าใช้แม็กกี้ในการเพิ่มความเค็ม1 ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทรายประมาณ1 ช้อนชาครึ่งถึง2 ช้อนชานี้แล้วแต่คนทำชอบกินหวานมากหวานน้อยนะคะผัดหัวหอมกับแครอทก่อนค่ะจนพอผักมันนิ่มลงอะค่ะเอาแฮมลงไปผัดด้วยกันสิ่งที่ต้องรู้ก็คือรู้ว่าแฮมเค็มแค่ไหนค่ะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องปรุงรสมันแค่ไหนเพราะจริงๆต้องบอกเลยว่าตัวแฮมอะค่อนข้างมีความเค็มสูงอยู่เนาะแล้วก็ค่อยเอาข้าวตามข้าวผัดแฮมไข่ข้นเนี่ยแต่ใช้ข้าวญี่ปุ่นตัวข้าวต้องมีความแฉะนิดๆนะไม่ใช่ข้าวผัดแห้งๆค่ะผัดข้าวให้เข้ากันแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยตอนท้ายพักข้าวผัดไว้ค่ะ
ทีนี้มาทำไข่ข้นจะปรุงไข่ด้วยแค่เกลือค่ะหากระทะที่พอดีกับจานเพราะว่าตัวไข่มันจะแผ่พอดีกับจานพอเราเอาไข่ใส่ลงไปในกระทะแล้วเนี่ยก็จะใช้ไฟอ่อนมากๆเลยคนๆนิดนึงให้เนื้อไข่มันมีตัวเนื้อข้นๆขึ้นมาแล้วก็ใส่ชีสจะใช้มอสซาเรลล่านะก็โรยมอสซาเรลล่าลงไปบนไข่ค่ะไข่ไม่ต้องสุกมากเนอะก็เอาไข่โปะข้าวค่ะราดซอสเพิ่มนิดหน่อยอ่ะจะมีแบบพาสลีย์อะไรอย่างเงี้ยโปะนิดๆเพื่อความสวยงามเนอะสำหรับจากข้าวผัดแฮมไข่ข้นอ่ะมันเป็นเมนูที่ทำให้อารมณ์ดีเมนูหนึ่งเลยค่ะมีชีสด้วยใช่สิ ถ้ามองเนี่ยมันคล้ายข้าวผัดอเมริกันปะคล้ายๆนะคล้ายๆข้าวผัดอเมริกันแต่ซอสมันจะแบบมีหลายอย่างมากกว่ามันมีวูดเชอร์ปะใช่ไหมเก่งมากเดี๋ยวลองไข่ก็มีชีสอร่อยไข่หอมหวานแล้วก็มันจากชีสอ่ะใช่ไหมอร่อยเยี่ยมเหมาะกับเป็นอาหารวันหยุดที่ว่าอย่างเงี้ยมันเป็นเมนูวันหยุดนะรู้ความรู้สึกพี่นะมันดูแบบแฮปปี้ดีอะหน้าตาก็ดูแฮปปี้ด้วยเนาะนี่เองแฮปปี้มิล